นักเก็ตพอยต์กำลังจะไปชมประภาคารก็จะเดินประมาณ900 เมตรถึงแล้วค่ะนี่ค่ะประภาคารถึงแล้วว้าวเสร็จจากนักเก็ตพอยต์แล้วเราก็จะพาทุกคนไปRoaring Seals and Penguins Observatory เป็นที่สังเกตการณ์หรือเป็นจุดชมแมวน้ำกับเพนกวินอยู่ใกล้ๆกับนักเก็ตพอยต์เลยค่ะประมาณ500 เมตรเมื่อกี้เห็นแมวน้ำแล้วเลยไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่เราก็ขับรถไปเพราะว่าขี้เกียจเดินและไม่ต้องเดินไปเดินมาที่นักเก็ตพอยต์ก็มีคนมาเยอะเหมือนกันก็มีแค่ประภาคารนี่แหละแต่อย่างว่าวิวสวยดีลมก็ค่อนข้างแรงแต่ไม่หนาวแค่ลมแรงเฉยๆถ้าใครมาก็หาเสื้อที่เป็นแบบวินชิลด์ไว้ด้วยเดี๋ยวไปที่ถัดไปกันค่ะถึงแล้วสถานที่ที่2ของเราวันนี้เราจะมาดูเพนกวินตาสีเหลืองกันเพนกวินสายพันธุ์นี้เป็นเพนกวินที่หายากที่สุดในโลกเขากล่าวไว้มันจะมาผสมพันธุ์วางไข่แค่4ที่อยู่นิวซีแลนด์ก็คือตะวันออกเฉียงใต้ของเกาะหลักของนิวซีแลนด์เนี่ยทางตะวันออกเฉียงใต้เกาะสจ๊วตเกาะแคมเบลแล้วก็เกาะโอ๊กแลนด์ก็ถ้าช่วงเวลาที่เหมาะสมที่จะดูในเดือนกุมภาพันธ์ตอนนี้ก็คือหลัง4 โมงเย็นนะคะแล้วก็หลัง3 โมงเย็นคุณต้องออกไปจากชายหาดคือเขาจะมีที่เป็นบิลดิ้งอ่ะให้ดูให้ส่องก็คือห้ามลงไปที่บีชหลังจาก3 โมงเย็นเพราะว่าไอเพนกวินชนิดนี้เป็นเพนกวินขี้อายแล้วก็ค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟต่อการปรากฏตัวของคนมากๆโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะเจอเพนกวินไหมถึงละจากที่จอดรถมาก็ประมาณ5 นาทีได้เราอยากเห็นมากเลยอ่ะเพราะมันเป็นเขาบอกเป็นเพนกวินที่แบบหายได้ยากที่สุดเราก็เลยอยากดูคิดว่าวันนี้น่าจะปรากฏตัวออกมาให้เราเห็นแต่ว่าเราก็อยากพาทุกคนมาดูว่ามันเป็นยังไงมาแถวกากาพอยท์ที่แล้วมีอะไรให้ดูบ้างก็มีแหละค่ะประมาณนี้แหละถ้าหนูมาได้ก็จะต้องเอากล้องส่องทางไกลมาด้วยนี่เป็นที่ส่องค่ะที่แอบส่องเพนกวินน่ากลัวเกินเห็นไหมอ่ะเดี๋ยวเราไปหาเพนกวินก่อนกลับมาจากการส่องเพนกวินแล้วค่ะ not a chance มองไม่เห็นเลยคือช่วงนี้เขาก็จะออกไปหากินนอกชายฝั่งห่างไปประมาณ25 กิโลเมตรแล้วก็เขาก็จะดำน้ำลงไปลึก80 เมตรโอ้แม่เจ้าโอ้
เขาก็จะกลับมาช่วงเวลากลางวันยังไงถ้าใครจะมาที่นี่ช่วงกุมภาก็หลัง4 โมงเย็นตอนนี้เราเสร็จจากแถวกากาพอยต์แล้วเดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าสู่ดูนดินไปทันเนลบีชเราก็หวังว่าพอไปถึงแล้วฝนจะไม่ตกแล้วก็น้ำจะไม่ขึ้นสูงเกินที่เราจะเดินไปได้แต่ไงเราก็จะลองดูโอเคเดี๋ยวเจอกันที่สถานที่ถัดไปจ้าสวัสดีค่ะสถานที่แห่งที่3ของเราวันนี้ Tunnel Beach Track ค่ะเดินไปกับ1 ชั่วโมงก็มันก็จะเป็นแบบอุโมงค์ที่ติดอยู่กับชายหาดเราเลยอยากมาดูขับรถจากตรงแถวมาร์เก็ตพอยต์ประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งแล้วจากตรงนี้ถ้าไปเมาคุกเราต้องขับประมาณเกือบ5 ชั่วโมง Oh my goodness คาดว่าเราน่าจะใช้เวลาสัก6 ชั่วโมงครึ่งเพราะว่าเรากะว่าจะจอดรถถ่ายรูปโน่นนี่นั่นก็มีที่คิดไว้ในใจแล้วถ้าฝนไม่ตกก็จะจอดใช่ฮัลโหลทางตอนแรกก็ค่อนข้างชันนะคะโอ้ my god อย่าใส่รองเท้าแตะมาเลยนะคะเพราะว่าชันมากเดี๋ยวจะถลายเอาเส้นทางวันนี้มันก็จะแบบตัดผ่านสถานที่ส่วนบุคคลด้วยก็ให้เราเดินบนทางที่เขาแบบกั้นไว้ให้คนก็มาเยอะค่ะดูแล้วคนจะมาชิวทางช่วงแรกก็ชันทางต่อไปมันก็พอเดินได้ทางช่วงนี้ก็เริ่มชันอีกแล้ววิวสวยวิวสวยไหมคะวันนี้เมฆมันครึ้มไปหน่อยอ่ะคลื่นหนักมากนี่ค่ะอุโมงค์ที่พูดถึงที่เราต้องลงไปวืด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 Run. ถ้าช่วงที่เป็นพายุหรือว่าช่วงที่น้ำสูงเนี่ยก็มันจะอันตรายมากห้ามว่ายน้ำค่ะเย้ถึงแล้วแค่นั้นแหละจริงๆก็ไม่แค่นี้นะจริงๆตื่นเต้นจริงโคตรเจ๋งเลย
วลาเดินต้องระวังลื่นนะคะ เพราะว่าบันไดแฉะมากเลย มากถึงมากที่สุด ตอนนี้กำลังจะเดินไปชมวิวบนหน้าผาดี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 ว้าวแต่ก็ระวังตกนะจ๊ะดูแลตัวเองกันให้ดีๆกลับแล้วค่ะทุกคนลมเย็นมากเลยจากนี้เราก็จะมุ่งหน้าต่อไปที่เมาส์คุกแล้วค่ะ น่าจะไปถึงมืดค่ำพอสมควร แล้ววันนี้ดูพยากรณ์อากาศแล้วว่าฝนตก ลมแรงมาก เดี๋ยวเราจะไปหาซื้อเสบียงกันในตัวเมืองดุนดินก่อนนะคะก็เดี๋ยวถึงเมาส์คุกยังไงหรือว่าเราแวะระหว่างทางยังไงเดี๋ยวเราจะอัปเดตนะคะจ้าแล้วเจอกัน